มางานแต่งมาเจอเจ้านายลูกสาว ท่านเคยอยู่พิสูจน์หลักฐานใช่ไหมคะ ท่านเป็นใครนะคะพันตำรวจเอกสุวรรณรงค์อืมลูกสาวเคยอยู่งานนี้ด้วยตั้งหลายปีนะคะ สบายดีนะคะกระสาวท่านเคยอยู่พิสูจน์หลักฐานใช่ไหมคะ ท่านเป็นใครนะคะพันตำรวจเอกสุวรรณรงค์อืมลูกสาวเคยอยู่งานนี้ด้วยตั้งหลายปีนะคะมีโครงการจะไปทำอะไรเกษียณแล้ว ก็คิดว่าไปดูแลแม่ครับคือตอนนี้ก็อายุมากแล้วจะไปอยู่โอ้อยู่โคราชอยู่โคราชขอให้มีความสุขกับหลังเกษียณนะคะค่ะอุ๊ยคุณนายก็เสื้อสวยดินี่เคยอยู่บ้านพักตำรวจด้วยกันเคยอยู่บ้านพักตำรวจด้วยกันค่ะจะทำยังไงดีนะให้เธอตอบรับฉันมาจะทำ